ชมเคยรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานประจำที่ทำไหมรู้สึกอยากลาออกอยากหางานใหม่หรืออยากมีรายได้เสริมที่สนุกและสร้างสรรค์วันนี้ช่วงคลิกคิดติดไอเดียขอบอกว่า DIY คือคำตอบสำหรับปัญหาเหล่านี้ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หัดทำหรือช่างฝีมือระดับเซียนทีมงานช่วงคลิกคิดติดไอเดียจะพาคุณผู้ชมไปค้นพบกับไอเดียใหม่ๆที่ขายดีพร้อมเคล็ดลับการตลาดที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จสำหรับสินค้า DIY ที่ยอดฮิตขายดีตลอดกาลเริ่มจากของตกแต่งบ้านเทียนหอมกระถางต้นไม้กรอบรูปที่วางของพรมถักและอื่นๆอีกมากมายความต้องการของตกแต่งบ้านของผู้คนมีอยู่ตลอดเวลาและลูกค้ามักมองหาสินค้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่ง DIY ตอบโจทย์ตรงนี้ได้เป็นอย่างดีเครื่องประดับตังหูสร้อยกำไลข้อมือสินค้าประเภทนี้มีตลาดที่กว้างและสามารถปรับเปลี่ยนดีไซน์ได้ตามเทรนด์ทำให้ไม่ตกยุคสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงของเล่นที่นอนเสื้อผ้าคนรักสัตว์เลี้ยงพร้อมใจควักกระเป๋าเพื่อความสุขของเพื่อนขนฟูสินค้า DIY ที่น่ารักและใช้งานได้จริงจึงเป็นที่ต้องการสูงสินค้าอัพไซเคิลการนำของใช้เก่ามาดัดแปลงเป็นของใหม่เช่นกระเป๋าจากยีนเก่าแจกันจากขวดแก้วเป็นที่นิยมอย่างมากในปัจจุบันเพราะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและมีเอกลักษณ์อีกด้วยสินค้าเฉพาะกลุ่มหากคุณมีความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งเช่นการวาดภาพการปั้นสามารถนำความสามารถสร้างสินค้าเฉพาะกลุ่มเช่นภาพวาดตุ๊กตาปั้นซึ่งจะดึงดูดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้อย่างตรงจุดเคล็ดลับการตลาดสำหรับสินค้า DIY ถ่ายภาพสินค้าให้สวยภาพถ่ายคุณภาพสูงเป็นสิ่งสำคัญทำให้สินค้าดูน่าสนใจและดึงดูดลูกค้าสร้างแบรนด์ให้แข็งแรงสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้กับสินค้าและแบรนด์ของคุณเพื่อให้ลูกค้าจดจำได้ง่ายใช้โซเชียลมีเดียเช่น Facebook Instagram TikTok เป็นช่องทางการตลาดที่สำคัญช่วยให้คุณเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพจัดโปรโมชั่นการจัดโปรโมชั่นเช่นส่วนลดส่งฟรีช่วยกระตุ้นยอดขายได้เป็นอย่างดีให้บริการลูกค้าอย่างดีการตอบคำถามและแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าอย่างรวดเร็วจะช่วยสร้างความพึงพอใจและทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำช่องทางการขายสินค้า DIY ร้านค้าออนไลน์เช่น Shopee Lazada หรือแพลตฟอร์มเฉพาะกลุ่มตลาดนัดหรืออีเวนท์ที่เกี่ยวกับงานศิลปะการขายสินค้า DIY ไม่เพียงสร้างรายได้แต่ยังช่วยให้เราได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์และสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวในตลาดหากคุณมีไอเดียที่น่าสนใจอย่ารอช้าที่จะเริ่มต้นจากการเลือกสินค้าที่คุณถนัดและลงมือทำอย่างตั้งใจความสำเร็จรอคุณอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม